อกก็คือหวังว่าจะได้ปลาอะไรคะปลาอินทรีครับลุ้นเฮ้ยค่ะไปแล้วนะโอ้โหเฮ้ยได้จริงเฮ้ยโอ้ถ้าอยู่ตรงนี้จะได้กลิ่นกะปิขึ้นมาเลยนะคะมันโอ้โหกลิ่นมันแบบหอมมากข้างในมันยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่มากเลยจริงๆทุกคนเนื้อปลาดีมากเลยสดมากๆเลยกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วพริกเผามันหอมเนาะมันก็จะรสชาติสดชื่นอลังการมากดาวร้านดวงมากนี่นะคะคือหมึกน้ำดำที่มินรักมากนะคะเหมือนทำได้สุกพอดีแล้วมันแค่นิดเดียวเหมือนไปสะดุ้งนิดนึงอะแล้วมันก็อร่อยเลยอะยามเช้าค่ะทุกคนเช้าวันนี้ตอนนี้ยังไม่6 โมงเลยนะคะเราจะออกเรือไปหาปลากันนะคะจริงครั้งนี้ก็คือจริงๆเหมือนออกไปหาวัตถุดิบมากินไม่ได้ไปคนเดียวด้วยไปกับสวัสดีค่ะพอไปกันแล้วเขาไปกันนี่ร้านถึงพังงานนะคะถ้ามาพังงานแล้วไม่มากินถึงพังงานนี่ก็คิดว่าไม่ถึงพังงานเหมือนกันนะ มินเคยมากินกับเขาละครั้งหนึ่งนะคะเมื่อปีกว่าแล้วก็อร่อยมากจนเนี่ยต้องกลับมาซ้ำแล้วก็มาขอถ่ายแบบจริงจังก็เอาเป็นว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรเราจะได้กินเมนูอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราขึ้นเรือไปก่อนดีกว่าค่ะเขาขึ้นกันหมดแล้วเนี่ยค่ะสวัสดีค่ะตะเลิงชื่ออะไรคะวัดครับลุงวัดเมื่อวานเราคุยกันตัวค่ะชนินครับชนินค่ะบรรดาค่ะค่ะสวัสดีค่ะสารวินครับอะไรคะสารวินครับสารวินเต็มปากเลยง่วงไหมคะนิดหน่อยครับสารวินยังไม่ได้นอนนะครับมินก็ไม่ง่วงเหมือนกันลมดีมากวันนี้เป็นคลื่นผู้ประสบภัยประมาณนึงแล้วตอนนี้นะคะคือลุงเสือชาวประมงที่เรานัดเอาไว้เช้านี้นะคะเขาจะมาลากปลาอินทรีค่ะเรืออย่างนั้นนะคะเรือเราก็คือปล่อยเบ็ดแล้วเหมือนกัน ทุกเรือที่ออกก็คือหวังว่าจะได้ปลาอะไรคะปลาอินทรีครับลากปลาอินทรีเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงว่ามาลากอวนอะไรนะเขาเอาเบ็ดวางแล้วก็ลากค่ะแล้วก็หวังว่าปลาอินทรีมันจะแบบกระโดดงับลุงเสือเมื่อวานบอกว่าแกได้มาตัวละเกือบ5 โลอ่ะก็ใหญ่เนาะ5 โลอ่ะใหญ่มากเลยได้หรือยังนะยังไม่ได้เอาเส้นเล็กน้ำตกครับไม่ใช่เรือขายก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ใช่ตลาดน้ำเราเคยออกมาอย่างนี้ไหมเพราะปกติเราใช้วัตถุดิบจากทะเลทำถูกไหมครับก็วันนี้ก็ถือว่าอินไซต์อินซีมากก็ดีครับก็คือจริงๆก็คือได้เปิดร้านแหละเราถึงมีโอกาสได้มาเห็นว่าเขาดียังไงเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันก็เป็นอาชีพเราเนาะเราก็ค่อยๆดูว่าไอ้ที่เราพูดว่าประมงเรือเล็กอ่ะแบบไหนคือเล็กปกติที่ร้านเราใช้วัตถุดิบจากประมงเรือเล็กถูกไหมพวกปลาเปอร์ปลาหมึกอะไรคือด้วยตัวตามทฤษฎีเนาะก็คือว่าถ้าเรือใหญ่เนี่ยมันออกไปยาวเนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการโฟรเซนการแช่การเก็บแล้วมันก็ต้องใช้สารแต่ว่าจริงๆแล้ววิถีของเกาะพังงานเนี่ยมันมีความเป็นเรือเล็กอยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องออกมาเยอะมากมันก็จะมีปลาของมันอยู่มันก็มีฤดูกาลของมันอยู่แต่อันนี้ออกมาเราก็เหมือนกับว่าโอเคชีวิตจริงเนี่ยมันก็ต้องเจอคลื่นลมมันไม่ได้แต่น้ำมือจับไม่แน่นแล้วไม่ปล่อยแล้วนะเพราะว่าทำไมเราเป็นเด็กใต้ไม่ครับนี่เด็กกรุงเทพครับผมแถวอ่อนนุชคนอีสานค่ะคนทางไหนคะเชียงใหม่มินเด็กปิ่นเกล้าค่ะทุกคนเลยคนที่นี่ไหมคนที่ไหนอ่ะราชบุรีอ้าว
คนจากเชียงใหม่ปิ่นเกล้าอ่อนนุชโคราชนะคะกำแพงเพชรแล้วก็ราชบุรีทุกคนกำลังออกหาประมงเรือเล็กพื้นถิ่นแบบพังงานงงไหมตอนนี้ก็7:30แล้วนะคะผ่านมาแล้ว1 ชั่วโมงครึ่งนะก็ยังไม่มีการได้ปลาค่ะจริงแล้วการตกปลาก็เป็นอาชีพที่เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้รู้แน่นอนว่าวันไหนจะได้ปลากี่โลได้อะไรเท่าไหร่เนี่ยมีความไม่แน่นอนเยอะเหมือนกันเนาะคล้ายๆฟรีแลนซ์เลยอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชาวประมงบางทีเขาก็ไปทำอาชีพอื่นแต่เนาะเพราะว่าออกเรือมาครั้งหนึ่งเนี่ยคุณลุงก็เล่าให้ฟังว่าจะใช้เงินประมาณ 1,000 และค่าใช้จ่ายแล้วถ้าสมมติตกไม่ได้มันก็เหมือนแบบขาดทุนอะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะเจอทุนนะคะทุนสีขาวนะคะที่เราเห็นอยู่นะคะมันได้ปลาเหรอ น่าจะได้อยู่ ค่ะไปแล้วนะโอ้โหไปไหนแล้วอ่ะ ลุ้นเราต้องมีคนสักคนที่ขับเรือไหมตอนเนี้ยเฮ้ยได้จริงเฮ้ยโอ้โหยืนอย่างเท่เลยค่ะเก่งมากค่ะลูกโอ้โหโอ้ยเราได้ปลาอินทรีมาแล้วค่ะทุกคนโอ้โหเราอาจจะไม่ได้ค่ะเมื่อกี้ กิโลได้ลูก 3 โลครับ โลเท่าไหร่คะตอนนี้ 200 ครับ ซื้อเลยหนูจองตัวนี้โอ้โหดูค่ะสดๆนะคะ เราไปเจอวันตอนนี้เดี๋ยวเย็นๆก็มันตายแล้วพอมันเหนื่อยก็มันตายก็มันเน่า อ๋อเขาเรียกว่ามันเป็นทุ่นที่หลุดมาจากแนวทุ่นค่ะคือปลาเขาลากหนีมา ถ้าหลุดมาเราก็ต้องเอาเพราะถ้าไม่เอาปลามันก็ตายแล้วมันก็เน่าก็สงสารมันสู้เรามากินดีกว่าเนาะ ปลาอินทรีนี่โชคดีที่ได้เจอเรา ใช่ไหมเพราะว่า เขาจะได้ชีวิตก็ได้มีคุณค่าเราจะได้มีรถชีวิตที่เหลืออยู่ แดดออกนะคะ สดขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย ปลามันจะเป็นวงน้องนี่ดูสิมันจะเป็นวงปลาสดอ่ะ เราบอกนะคะได้ปลามาด้วยโชคจริงๆแม่เก่งมาก เราเป็นไงบ้างคะ เรารู้สึกยังไงบ้าง ก็ดีใจมากครับที่ได้เหยียบฝั่ง อยู่นิ่งๆบ้าง ก็นี้ไปออกไปหาวัตถุดิบกันนะโอ้โหทั้งแบบร้อนทั้งเมาเรือแบบโอ้โหกินอะไรเข้าไปก็คือจะป๊อกเลยคือแบบโอ้อยากดื่มน้ำมากๆนะคะก็สู้ร้อนๆแบบนี้นะคะมินก็มีนี่เลยเย็นๆสู้ร้อนค่ะน้ำจับเลี้ยงผสมสมุนไพรเย็นนะก็จะมีทั้ง น้ำกล้วยเฉาก๊วยเราทั้งกล้วยน้ำซีเอ็มเพน้ำรักบัวน้ำมะตูมใบหมอนเจกุหลาบน้ำงาเต็กน้ำดอกสายน้ำผึ้งน้ำยาไข่น้ำตาลคันฝอยค่ะ นี่นะก็จะเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นทั้งนั้นเลยนะร้อนแบบนี้ดื่มแล้วสดชื่นมากนะคะหอมแล้วก็เย็นถึงข้างในเป็นน้ำดื่มสู้ร้อนจากข้างในที่แท้ทรูแล้วก็น้ำตาลน้อยด้วยค่ะ 2.5% ก็คือดื่มแล้วไม่รู้สึกผิดเลยนะคะร้อนๆแบบนี้ก็ต้องสู้ด้วยเย็นๆกันทุกคน ไปแล้วเราไปตลาดกันอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วนะชนีน ก็10 ปีแล้วนะครับ นานแล้ว ตั้งแต่มินเริ่มทำคลิปอะครับ
พอๆกันนะ เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม มันก็มีความเปลี่ยนแปลงของเกาะอยู่ครับ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงของเรา แต่ว่าชัดๆก็คือหลังโควิดมาหลังจากที่มันฟื้นจากโควิดมาเนี่ยก็คือเกาะพะงันก็คือพุ่งทะยานเปลี่ยนด้วยความรวดเร็ว พุ่งทะยานในแง่ไหนบ้าง เนี่ยในแง่การจราจรก็ในแง่ของสิ่งปลูกสร้างครับ ก็มีคนเนี่ยอยากมาอยู่ตรงนี้มากขึ้นมันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาที่ดิน พัฒนาธุรกิจอะไรต่างๆ ที่เกาะมันยังไม่เคยมีคนก็เข้ามา ทำไมถึงคิดว่าคนชอบมาอยู่ที่นี่กันแบบหรือเขาแบบเรื่องอพยพหนีสงครามมาแล้วช่วงนี้ ก็ส่วนหนึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะธรรมชาติที่เกาะเนี่ยอากาศดีใกล้ทะเล แล้วก็ขนาดมันกำลังดีเนาะคนรู้จักกันหมดเลยมีความรู้สึกอบอุ่นมีความเป็นชุมชนเนอะอาหารการกินอะไรก็หลากหลาย นี่เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ยเรามาจอดที่ ตลาดสท เรามาที่ตลาดสทเพื่อมาซื้ออะไร ซื้อวัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้ครับ อ๋อเราซื้อวันต่อวันถูกไหมคะ ต่อวันก็จะดูว่ามีโต๊ะจองกี่โต๊ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า วันนี้มีกี่โต๊ะหนึ่ง วันนี้มีหนึ่งโต๊ะแล้วก็มีแขกอีก3โต๊ะ โอเค หมดสี่ เราจะซื้อประมาณนี่ถือว่าเยอะไหมหรือว่าก็กลาง กลางครับ ๆได้เดี๋ยวเราไปกันค่ะ ปกติเนี่ยของที่ขึ้นมาจากเรือเนี่ยครับเขาก็จะมาขนมาแต่ละคนก็จะมีคอลเลกชันของแต่ละเจ้าเรือเขาก็มาวางแล้วก็จะดูเขาจะมีป้ายแบบปลาบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็จะถามว่าปลาเนี่ยของที่นี่ไหมเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมาจากทางฝั่งมาจากชุมพรและนองบ้างก็เราก็จะเน้น ที่นี่เนาะ ที่เป็นปลาของที่นี่ แล้วเราดูยังไงหน้าตามันเหมือนเป็นปลาเลย เราก็จะถามเขา ปลาเรามาจากชุมพรไม่รู้เรามาจากไหนคะเดินเลือกของทะเลกันอยู่นะคะก็จะเห็นเลยว่ามันสดมากจริงๆนะมันดูยังไงว่าสดไม่สดคะ ตอนแรกที่มันขึ้นมาจากทะเลมันก็จะเขียวเลยเนาะอันนี้ก็ยังมีความเขียวเนาะเพราะเขาเพิ่งมาจากทะเลเนาะอันนี้เราไซส์นี้เราเอาไปย่างค่ะ ปลาทูสวยมาก ใช่ดูนะ จะเอาไปย่างให้ สี แม มัน ว วิบๆเลยอ่ะ ไม่ต้องซื้อค่ะไม่ให้แมวค่ะ อันนี้เอาไปให้แม ไม่ ว ต้องซื้อค่ะ เดี๋ยวเอาแมวมาขอบคุณนะ นึ่งไว้ เอาแมวมาให้เลย เดี๋ยวเอาแมวมาให้เลี้ยงต่อนะตั้งเยอะขนาดนี้ สุราษฎร์เมืองหอยใหญ่ ดูนะคะดูตลับนะคะโอ้โหอันเบอร์เริ่มเลยอ่ะ แล้วอันนี้ล่ะเอายัง ชอบหอยตลับมากเลยค่ะ ชอบกินหอยนางรมไหมอะ มันก่อนลูกค้ามาปอกกินตรงนี้เลยอะเขาแกะให้กินได้นะ อยากกินแล้วบีบมะนาวให้ได้เลย จริงเหรอเขายังมีชีวิตอยู่ไหมคะเนี่ย มีค่ะ โอ้ดูสิเบอร์เริ่มเลยอ่ะหอยสดๆจากร้านเลยนะคะหอมมากเลยอ่ะหวานไหมคะหวานค่ะอร่อยจังนี่ผักเยอะจัง อันนี้2ค่ะเท่าไหร่คะ มันล้าหวานเหรอ ไม่ต้องค่ะจะใส่ตะกร้าเลย50 บาท ดอกยอดมะละผัดใช่ปะ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวนะคะ เราจะพักกันก่อน แล้วเราจะมาเจอกันอีกทีประมาณ5 โมงนิดๆอะไรเงี้ยเพื่อมาทำอาหารค่ะ แล้วก็จะกินข้าวกันที่ร้านถึงพะงันนะคะทุกคน โอเคอย่างนี้แหละถูกต้อง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถึงพะงันแล้วนะคะ สภาพแต่ละคนคือ ตัดต่อมาเรียบร้อยตอนเช้ามาแต่จริงๆแล้วผ่านไปหลายชั่วโมงมาก จริง ไม่เขาจะได้รู้ว่าเราออกเรือจริงๆ แล้วเมาจริงบุญ มันยังเบาอยู่เลยเนี่ยไม่เอาห่อใช่ไหมคะ ออกย่างเหรอคะ ใช่ย่าง เหมือนปกติถ้าเราไม่ห่อใบตองอะน้ำที่มันอยู่ในปลา มันก็จะร่วงลงนะเวลาเราย่าง ใช่ ความชุ่มชื้นหรืออะไรต่างๆ ทั้งเกลือทั้งพริกไทยมันจะอวนอยู่ข้างใน อ๋อ
มันก็จะเก็บได้หมดเลยเนาะวันนี้เราจะได้เป็นฟิวชั่นเนาะอีสานใช่ไหมอีสาน ด้ว ทะ ย เล มันก็ตามฟิลเรา เป็นอีสานทะเลแหละ ใช่เหมือนคนอีสานมาอยู่ทะเลก็เอามาอะแดปค่ะแล้วก็เราใช้เกลือจากบานา เป็นเกลือเขาเรียกว่าเกลือหวาน จากปัตตานีใช่ไหม ใช่ เออ แล้วก็ใช้พริกไทยจากชุมพรก็พริกไทยดำนี่แหละค่ะแต่ว่าเราอุดหนุนของชาวประมงเราอุดหนุนทั้งกะปิเขาทั้งพริกไทยเขาทีเนี้ยเวลาเขาไม่ได้ออกเรือเขาก็เก็บพวกพริกไทยเราก็แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวเราก็อุดหนุนเขาเหมือนกัน นี่นะนี่ตรงนี้คือเนื้อส่วนไหนของปลา เมื่อเช้าที่ลุงแล่ให้ส่วนหาง มาต้มยำ ต้ นี่ มยำ กลิ่นหอมมากเลยเนี่ยค่ะ ใช่ช่วงแบบเนี้ยพอน้ำมันเดือดๆเราก็จะเอาสมุนไพรลงไป กลิ่นหอมมาก วัตถุดิบหลักๆที่นี่เป็นเกลือจากบานาเราจะใช้น้ำปลาน้อยมาก แต่ว่าน้ำปลาก็ขาดไม่ได้ ที่นี่เราใช้น้ำปลาโบราณชื่อน้ำปลาเด็ดดวงเขากวนต้มเองแล้วก็ไม่มีสารเจือปนเนาะส่วนผสมมีแค่ปลาสร้อย 70%เกลือ 25%แล้วก็น้ำสับปะรด ๆจริง 5% ด้วยเฮ้ย ใช่ ไม่ ขอ คิด ง ว่า ดี มีอ นะ ย่างนี้เลยโคใช้ของดีหมดเลยเราอะ ใช่แล้วก็ป้าไม่ค่อยตอบแชทด้วยต้องโคดจิก อยากฝากบอกคุณป้าที่ทำน้ำปลาเด็ดดวงนะคะ ตอบแชทเป็นดาด้วยนะคะนี่คือกะปินะคะใช่ไหมใช่กลิ่นขึ้นมาเลยอ่ะกลิ่นหอมมากเลยอะเราก็ใช้แค่กะปิแล้วก็น้ำตาลนั่นหรอใช่ค่ะ นี่ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ โน้ยน้ำมันรำข้าวไว้นะคะเอามากะปิสีสวยมากทุกคน อยากให้อยู่ตรงนี้ด้วยกันเลยน้ำลายไหลแล้วตอนนี้เฮ้ยทำงานหน่อยดิเฮ้ยอันนี้เป็นปลาอินทรีย่างจากเครือข่ายประมงเรือเล็กของเรานะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด อันนี้ก็คือสูตรภรรยาที่เราใช้น้ำปลาตาเด็ดดวง คนไหนไม่ชอบทานรสชาติจัดจ้านเกินไปก็บีบมะนาวสับปะร ก็ได้เหมือนกัน สดชื่นโอ้ สวยมาก ว้าว เนี่ยมันยังแบบชุ่มฉ่ำไม่แห้งคุ้มกับการที่ไปตกมาแล้ววันนี้เฮ้ย ชิมปลานะคะเนี่ยราดซอสต้มยำเอ้ยซอสอะไร น้ำจิ้มซีฟู้ดไปแล้วเนื้อปลาดีมากเลยสดมากๆเลยกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว น้ำจิ้มอะรสชาติแบบกลมกล่อมมากเลยอะหอมเปรี้ยวหวานเผ็ดปลาเองอะมีกลิ่นพริกไทยหอมๆอุ่นๆออกมา ข้างในมันยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่มากเลยจริงๆทุกคนดูเลยอร่อยมากกินกับผักชายานะคะเนี่ยอร่อยมากค่ะ ปลาสดไหมคะ สดมากค่ะ ปลาอินทรีตายดีแล้วพูดจริง This one we could call Friends of พังงานมีหมึกที่สดมากเมื่อเช้านะครับ แล้วก็กุ้งทะเล แล้วก็เมืองหอยใหญ่ สุราษฎร์ธานีนะมีทั้งหอยตลับมีทั้งหอยแมลงภู่ ฟริ้งมากค่ะทุกคนมิ้นขอลองหอยตลับก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มิ้นชอบมากราดซีฟู้ดลงไป หอยตลับดีมากเลยอะ เดี๋ยวมีสตอรี่ด้วย เวลามาเดินทางมาที่เกาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะ ถ้าหอยต้องเดินทางมาหาเราเนี่ย หอยจะเหนื่อยแล้วหอยก็จะแบบสูญเสียน้ำแล้วหอยก็จะเนื้อมันก็จะเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าการขนส่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดแล้วหอยเนี่ย อร่อยมากมากจริง การที่มาที่เกาะเนี่ยครับได้ทานหอยเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดี ๆ จริง อย่าต้องให้หอยเดินทางมาหาเราเดินทางมาหาหอย อันนี้เป็นไฮไลท์ของทางร้านนะครับเรียกว่าหมึกกะปิน้ำดำข้อดีของเราก็คือว่าตอนนี้เป็นช่วงหน้าหมึกเนาะแล้วหมึกไม่ต้องเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราสามารถเก็บน้ำหมึกเอามาใช้ได้แล้วน้ำหมึกเนี่ยให้รสชาติที่เรียกว่าอูมามิ นี่ค่ะคือหมึกน้ำดำที่มันรักมากค่ะผัดกะปิค่ะทุกคนกลิ่นหอมกะปิแบบอบอวลอย่างเงี้ยเป็นกะปิที่คั่วก่อนที่เอาไปผสมนะคะมันปลาหมึกที่นุ่มที่สุดที่เคยกินมาเลยอะถ้าใครนึกถึงแบบ texture ปลาหมึกที่มันแข็งๆแบบหนึบๆเนี่ยไม่ใช่ที่นี่เพราะมันสดมากปลาหมึกเนื้อมันแบบนุ่มมากอร่อยมากอร่อยมากเลยอะปลาหมึกผัดกะปิที่อร่อยที่สุดในโลก
โหนี่ต้มยำสีสวยมากนะ น้ำพริกเผาทำเองนะคะ น่า แล้วก็ถ้าชอบเปรี้ยวก็บีบ บีบ เอา ลงไปตรงนี้เลย อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็ปลาอินทรีสด จริงไปตก ๆ กัน ตัวเดียวกันเราไม่แยกส่วนมา ต้มยำนะคะให้มันคล่องคอซะหน่อยโหรสชาติสว่างสดใสสดชื่นมากเลยอะพริกเผามันหอมเนาะมันก็จะรสชาติแบบสดชื่นอลังการมากเลยอะดาวร้านดวงมากอร่อยดีมากเลยอะก็เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารที่ของร้านถึงพังงานนี้ให้หมดให้เรียบเลยนะบอกเลยว่าเฮ้ยวันนี้เป็นวันที่สนุกมากเลยตอนเช้าเนี่ยก็ไปออกเรือไปพะหมองใช่ไหมคะแล้วก็ไปโชคดีได้ปลาอินทรีมาด้วยนะหลังจากก็ไปเดินช้อปปิ้งที่ตลาดกับที่ร้านถึงพังงานเนี่ยนะก็ถ้าใครอยากมานะคะก็อย่าลืมต้องจองมานะมันจะให้รายละเอียดการจองร้านนี้เอาไว้ให้นะก็จองก่อนมาแล้วก็บอกเลยว่าเรารับประกันวัตถุดิบที่สดดีอร่อยต่อวันอาหารที่ปรุงด้วยแบบความรักความอบอุ่นอร่อยความตั้งใจคือโอ้โหมากินแล้วก็อยากกลับมากินอีกก็ก่อนที่เราจะไปกินกันต่อบอกเลยว่าหน้าร้อนนี้นะคะจะสู้ร้อนสู้เผ็ดก็สู้ด้วยเย็นๆด้วยนะคะเพราะว่ามีสมุนไพรติ๊กเย็นอยู่ข้างในนะคะดื่มแล้วก็หอมสดชื่นมากเลยนะเย็นถึงข้างในอร่อยถึงหัวใจจริงๆนะคะหน้าร้อนนี้นะคะก็อย่าลืมไปซื้อดื่มกันได้นะที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาโลตัสทุกสาขาห้างสรรพสินค้าชั้นนำทุกสาขาแล้วก็ร้านค้าทั่วประเทศค่ะทุกคนไปซื้อมาดื่มกันก็จองมาก่อนนะครับ เขาฝากร้านอย่างนี้เหรอ อ๋อถึงพังงานก็มีโต๊ะจำกัดยังไงก็ฝากร้านมานิดนึงนะครับ แล้วก็แมสเซจมาคุยกันในเพจก่อนจะได้เตรียมตัวมาถูกจะได้ ได้มากินอาหารอร่อยๆสดใหม่ ครับ จากหัวใจที่นี่นะคะ ก็ฝากร้านฝากถ้าเราใช้ใครที่มาสปอร์ตเราเนาะคนได้สปอร์ตชุมชนได้สปอร์ตโลคอลต่างๆเนาะต้องขอบคุณไว้ก่อน ลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าทุกท่านที่มา ที่เข้าใจ ขอให้เข้าใจเราว่าเราค่อนข้างจะยากนิดนึง เราจะได้กินขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก ขอบคุณครั ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย